สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามชมช่องวิถีไทยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในฟาร์มไก่เนื้อเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ยุ่งอยู่กับไก่นะครับร้อนแล้วก็น้ำไม่ค่อยพอต้องเจาะบาดาลเพิ่มแล้วก็ต้องดูระบบการให้อาหารการให้น้ำแล้วก็การให้ความร้อนนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่าวันนั้นที่มาถ่ายทำคลิปที่ผ่านไปก็วันนั้นท่านจะชมถ้าได้ชมก็เป็นคลิปที่กั้นเป็นล็อกนะครับตอนนี้ก็ปล่อยไก่ออกไปหมดแล้วนะครับทางฟาร์มก็ปล่อยเต็มอัตราเต็มพื้นที่ 100% แล้วนะครับเห็นไหมครับโตเร็วไก่วันนี้ก็10 กว่าวันนะครับและอีกอย่างนะครับการเลี้ยงไก่ในลักษณะฟาร์มใหญ่อย่างเนี้ยเขาต้องมีล็อกเห็นไหมครับมีล็อกนะครับ1 ล็อกตรงโน้นก็เป็น2 ล็อกแบ่งเป็น3 ล็อกนะครับเนื่องจากเมื่อไก่ตกใจถ้าเราไม่ปิดล็อกไก่จะวิ่งด้านท้ายคอกมาหาหัวคอกท้ายคอกวิ่งไปวิ่งมาเวลาตกใจอะไรก็ทำให้ไก่มากองแล้วก็ตายได้อีกอย่างนะครับในร้านนี่เปิดเสียงเพลงนะครับแต่ผมเข้ามาเมื่อกี้ปิดเสียงเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับก็เปิดเพลงเพื่อกบเกลื่อนเสียงที่สร้างความรำคาญไก่ด้านในจะเปิดเพลง24 ชั่วโมงนะครับไม่มีปิดนะครับแต่นี่ผมปิดจะยังไงก็ได้พูดไปแล้วก็ไม่ต้องมีเสียงเพลงเพราะตอนนี้ไม่ได้ทุกคนก็รู้ครับก็ลองมาชมดูนะครับวันนี้ก็มาดูไก่ตายจะน้อยขึ้นนะครับก็โอเคแล้วก็เอาไว้ปลาดุกนะครับต่อท้ายด้วยคลิปให้อาหารปลาดุกสวยๆคลิปนึงครับตอนนี้ก็คนงานเข้ามาเก็บซากไก่อยู่นะครับรองพื้นใช้ขุยพอดพอดซาวครับก็จะเห็นว่ามีลำโพงอยู่ทุกจุดนะด้านบนเป็นลำโพงครับเป็นลำโพงเปิดเพลงนะครับเป็นลำโพงเปิดเสียงเพลงเพื่อกับเกลื่อนด้านในเดี๋ยวผมต้องรีบออกไปเปิดช่วงเล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีปัญหาถ้าไก่โตขึ้นมากว่านี้มันจะตกใจแล้วก็ช็อกได้แล้วก็จะวิ่งเห็นไหมครับเขาจะทำเป็นล็อกอ่ะมันจะตกใจง่ายเห็นไหมครับไก่นะครับตกใจมันจะวิ่งแล้วจะไปกองแล้วก็ทับกันตายครับไม่ได้ดูแลเลยต้องเปิดเสียงเพลงด้านในก็ได้ยินแต่เสียงเพลงไม่ได้ยินแบ็คกราวด์ปิดเสียงข้างนอกไม่สามารถจะเข้ามาได้เนื่องจากเสียงเพลงมันดังวันนี้เป็นฟาร์มไก่ 30,000 ตัวนะครับแต่ส่วนมากก็ปล่อยไม่ค่อยถึงอยู่ที่ประมาณ 28,000 ถึง 30,000 อายุการเลี้ยงประมาณ35 วันนะครับห้ามใช้ยานะครับตอนนี้ไม่ใช้ยา 100% เลยนะครับไก่จะไม่สบายยังไงก็ไม่ใช้ยาใช้แต่วิตามินนะครับผู้บริโภคที่บริโภคไก่ก็สบายใจได้เลยนะครับว่าตอนนี้นโยบายการเลี้ยงไก่เขาไม่ใช้ยานะครับไก่จะตายก็ตายไปนะครับเขาไม่ใช้ยาก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนมีเครื่องให้ยาอยู่ด้านนอกตอนนี้รื้อทิ้งหมดต้องปลอดยาตอนนี้ไม่มีก็จะเห็นว่าไก่ของผมป่วยอยู่ก่อนหน้านี้เห็นไหมไม่สามารถที่ให้ยาได้ต้องรักษาอุณหภูมิควบคุมราวให้มันดีจึงจะไม่เสียหายนะครับแล้วไปดูคลิปปลาดุกเอาไปให้ปลาดุกนะครับเดี๋ยวไล่ไก่แล้วไปให้ปลาดุกเพราะการเลี้ยงปลาดุกกับไก่นี่คู่กันปลาดุกนี่มันจะกินไก่ชอบลองดูครับนี่ก็คือไก่ตายนะครับก็ยังดีอยู่ก็พาไปเป็นอาหารปลาดุกมันก็มีบ่อทิ้งซากไม่ทิ้งใช้ให้เป็นประโยชน์ก็ส่วนมากจะเอาไปให้ปลาดุกครับไปดูครับ